มีหลายคนถามนะคะว่าที่จับมอเตอร์ไซค์ Mototec QD06 Pro แล้วก็06 พัดรุ่นนี้06 พัดนะคะหมุนตรงนี้ยังไงเพื่อที่จะใส่หมวกนะคะเพื่อที่จะให้น็อตตรงนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะจับอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็หมุนเนี่ยเห็นไหมมันยังไม่ตรงก็หมุนอีกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะถึงจะติดตั้งหมวก QD01 ได้ส่วนใครที่ใช้หมวกของ QD0304 ก็ต้องซื้อขาหมวกไปเปลี่ยนนะคะก็จะใส่ได้ก็เปลี่ยนน็อตตรงนี้ออกนะคะก็ติดตั้งแบบนี้นะคะเนี่ยหรือใครจะหมุนแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องกลัวมันหักนะคะเพราะว่าตรงนี้เขาทำมาให้มันหมุนได้อยู่แล้วไม่ต้องขันน็อตไม่ต้องทำอะไรเลย